ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ลินลาลาชาแนลค่ะคลิปนี้นะคะแม่ลินก็จะมารีวิวการปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์โกเอนกาค่ะว่าคืออะไรดีไหมแล้วแม่ลินเองเนี่ยที่ไปปฏิบัติมาแล้วได้อะไรบ้างค่ะไปฟังกันเลยทุกคนคะคลิปนี้เป็นคลิปที่แม่ลินตั้งใจทำมากๆนะคะแล้วก็มันอาจจะยาวสักนิดนึงแต่ว่าอยากให้ทุกคนฟังจนจบถ้าเป็นไปได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆกับตัวเองนะคะแล้วก็สำหรับคนที่สนใจคิดว่าจะไปดีไหมหรือไม่ไปดีนะคะแม่ลินเชื่อว่าสิ่งที่แม่ลินจะพูดในคลิปนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้หลายๆคนตัดสินใจได้นะคะว่าจะลองดูดีหรือไม่นะคะในคลิปนี้นะคะแม่ลินจะอธิบายคร่าวๆนะคะว่าการปฏิบัติของท่านอาจารย์โกเอนกาเนี่ยคืออะไรนะคะแล้วก็ทำอย่างไรบ้างเป็นโดยคร่าวๆนะคะโดยไม่ได้เจาะลึกถึงในเชิงของเทคนิคเนาะอันที่2นะคะก็คือประสบการณ์ของแม่ลินเองเนาะว่าแม่ลินได้อะไรมาบ้างนะคะอย่างที่3นะคะแม่ลินก็อยากจะมาแชร์ค่ะว่าการไปปฏิบัติเนี่ยมันดีต่อการที่เราเนี่ยมีลูกอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็อยู่ในครอบครัวอย่างไรบ้างมันสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างอย่างทำให้เรามีความสุขค่ะในคลิปนี้แม่ลินจะไม่พูดถึงสภาวะทางธรรมหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ปฏิบัติธรรมนะคะไม่เล่าเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นปัจเจกคือแต่ละคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่าแต่ละคนมีกิเลสที่สั่งสมมาไม่เหมือนกันนะคะก่อนอื่นนะคะแม่ลินอยากจะอธิบายสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็อาจจะยังใหม่มากๆกับการปฏิบัติธรรมเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความทุกข์หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกว่าตัวเองทุกข์แต่รู้สึกว่าฉันอยากจะเข้าใจในศาสตร์ของการปฏิบัติธรรมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีหลายเทคนิคหลายวิธีมากๆเลยทุกคนแต่ว่ามันจะแยกออกมาเป็น2 อย่างเนาะก็คือเป็นการปฏิบัติเพื่อเจริญสติหรือเจริญสมาธินะคะกับอีกอันนึงคือการปฏิบัติเพื่อชำระกิเลสหรือว่าชำระสิ่งที่ไม่ดีในจิตใจของเราที่มันติดอยู่ในจิตใจของเรานะคะซึ่งอย่างแรกเนี่ยก็จะมีหลายเทคนิคในการทำหนึ่งในเทคนิคนั้นก็คืออานาปานสติก็คือการดูลมนะคะซึ่งเทคนิคเนี่ยเป็นเทคนิคที่ท่านอาจารย์โกเอนกาใช้ในการเจริญสมาธิหรือว่าทำสมาธินะคะดูลมนะคะกับอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่ท่านอาจารย์โกเอนกานะคะใช้ก็คือในการทำวิปัสสนาค่ะวิปัสสนาก็คือการชำระจิตของเรานะคะให้สะอาดผ่องใสโดยคร่าวๆแล้วกันก็คือการดูเวทนาหรือว่าดูเซนเซชันดูความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราในระหว่างที่เราปฏิบัติแล้วก็พิจารณามันโดยใช้อุเบกขาหรือการแค่ observe หรือดูโดยไม่เอาอารมณ์ของเราเข้าไปเกี่ยวข้องและตัดสินว่าชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดีนะคะอันนี้คือเป็นการทำวิปัสสนานะคะแม่ลินนะก่อนหน้าที่จะเข้ามาทางการทำวิปัสสนาเนาะตัวเองก็เคยปฏิบัติธรรมมาหลายที่อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่เคยปฏิบัติมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่เข้าใจว่าเราทำไปเพื่ออะไรเพราะว่าตอนที่เราทำเนี่ยเราก็รู้สึกว่าจิตเรามันสงบจริงๆแต่เรารู้สึกว่ามันก็สงบได้อยู่สักแบบหนึ่งอะแล้วมันก็กลับมาอีกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีกับตัวเองแหละที่เรามีสมาธิมีสติแต่ว่าในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยบางครั้งมันยังช่วยเราไม่ได้ขนาดนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะเพราะว่ากิเลสเรามันเยอะมากอ่ะแล้วก็ในสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ภายนอกมันก็มีสิ่งยั่วยุสิ่งยั่วยวนมันมากมายเหลือเกินนะคะแล้วเราก็ไม่ได้แข็งแรงพอที่เราจะต้านทานมันได้อะฉะนั้นความทุกข์มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะแม่ลินก็เลยแบบโชคดีที่สามีได้ไปปฏิบัติของท่านอาจารย์โกเอนกาก่อนหน้านี้แล้วก็ชวนแม่ลินบอกว่าลองไปปฏิบัติดูไหมคิดว่าทางนี้เป็นทางที่ใช่เพราะว่ามันเป็นสากลมากมันไม่ได้เป็นลัทธิไม่ได้เป็นศาสนาฉันจะต้องเปลี่ยนศาสนาไหมไม่คือท่านพูดว่าในเมื่อความทุกข์เนี่ยมันเป็นสากลมันไม่ได้แยกว่าคนศาสนาคริสต์จะเป็นความทุกข์แบบศาสนาคริสต์คนศาสนาพุทธจะเป็นความทุกข์แบบคนศาสนาพุทธหรือว่าคนศาสนาอื่นๆฮินดูจะทุกข์แบบฮินดูมันไม่ใช่คือความทุกข์เนี่ยมันเป็น universal มันเป็นสากลนะคะทุกคนฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติเพื่อหลุดออกมาจากความทุกข์มันก็ควรจะเป็นสากลด้วยซึ่งอันนี้เป็นแกนหลักของการปฏิบัติของท่านอาจารย์โกเอนกาทุกอย่างมัน ไม่งมงายเลยแล้วก็มันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆแล้วก็มันอยู่ในระดับที่เราเนี่ยประสบได้จริงๆค่ะ
คอร์สของอาจารย์โกเอนกาเนี่ยเขามีหลายแบบนะคะตั้งแต่3วัน10วันเดือนหนึ่ง45วันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับศิษย์ใหม่หรือว่าคนที่ไม่เคยปฏิบัติเลยเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เริ่มที่10วันซึ่งเป็น10วันที่เราเนี่ยจะต้องมี strong determination มากๆหรือว่าตั้งใจมากๆว่าเราอยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยพ้นทุกข์หรืออย่างน้อยเนี่ยก็คือเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะก็คือ10วันของการไม่พูดเลยเอาจริงๆตอนแรกอะแม่ลินก็คิดว่าฉันจะทำได้หรือเปล่าใช้เวลาอยู่ประมาณ2ปีในการตัดสินใจว่าน้ำลายฉันจะบูดไหมแล้ววันมันคิดแบบนี้มาตลอดถ้าฉันไม่พูดอะไรเงี้ยแต่ว่าถึงจุดๆหนึ่งแม่ลินก็ไปนะคะแล้วก็จริงๆตอนไปเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันแบบทุกข์มากขนาดที่ว่าโอ้โหอยากจะแบบฆ่าตัวตายหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะเป็นความรู้สึกที่ว่าเราก็มีความเครียดจากการงานณตอนนั้นเพราะเราอยู่ในจุดที่เราต้องบริหารหลายๆชีวิตแล้วบางชีวิตเนี่ยก็เป็นอายุเยอะกว่าเราก็อาจจะมีอีโก้หรือมีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาซึ่งงานมันก็เยอะเราก็รู้สึกว่าเราลองไปดูมันก็ไม่เสียหายอะไรเรายังไปเที่ยวได้เลยอันนี้เราก็ไปลองทดลองดูว่ามันคืออะไรนะคะในการปฏิบัติ10วันนะคะ3วันแรกจะเป็นอานาปานสติก็คือจะเป็นการดูลมนะคะแล้วเป็นลมที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติคือไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้คือทุกอย่างของท่านอาจารย์โกเอนกาเนี่ยคือท่านจะเน้นในเรื่องของความเป็นธรรมชาติคือไม่ได้ imagine หรือไม่ได้นึกถึงภาพอะไรต่างๆในหัวไม่ได้บริกรรมไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือการทำอานาปานสติหรือการเจริญสติเนี่ยก็คืออยู่กับลมหายใจของตัวเองเท่านั้นนะคะมันไม่ง่ายทุกคนคือแต่ก่อนว่าเป็นคนไฮเปอร์มากแล้วก็แป๊บเดียวกับความคิดก็ปุ๊บแวบไปอีกแล้วแวบไปอีกแล้วแวบไปแล้วซึ่งทำไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นนะคะเราจะกลับมาที่ลมหายใจได้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าเราจะมีสติมากขึ้นซึ่งมันต้องใช้เวลาแหละทุกคนแล้วก็อย่าไปรู้สึกไม่ดีกับตัวเองถ้ามันแวบไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันคือความจริงเนาะทุกคนต้องอยู่กับความจริงให้ได้นะคะว่าก็จิตเรามันเป็นแบบนี้เราก็แค่ดูมันเข้าใจมันแล้วก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็น3วันแรกในการทำอานาปานสติแล้วก็หลังจากนั้นเป็นการทำวิปัสสนาซึ่งพาร์ทนี้เป็นพาร์ทที่สำคัญมากๆในการชำระจิตใจของเราชำระจิตใจของเราก็คือเราเนี่ยมีกิเลสหนาแน่นมากเหมือนภูเขาน้ำแข็งทุกคนข้างบนเราอาจจะดูแบบแฮปปี้มีความสุขแต่ลึกๆภายใต้ภูเขาน้ำแข็งนั้นนะมันคือกองสังขารหรือกองกิเลสของเราที่เราสั่งสมมาเยอะมากๆซึ่งการทำวิปัสสนาเนี่ยมันคือการไปชำระจิตใจของเราที่อยู่ลึกมากนะคะในจิตเราซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ช่วยแม่ลินได้มากเหลือเกินในชีวิตนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาไปปฏิบัติธรรมไป3วันอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันดีมากๆนะคะแต่ว่ามันยังไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงๆซึ่งของท่านอาจารย์โกเอนกาเป็นที่แรกที่แม่ลินรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงๆแล้วการทำวิปัสสนาเนี่ยมันมีหลายเทคนิคนะคะซึ่งแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าที่ไหนที่ฝึกในเรื่องของการดูเวทนาหรือดูเซนเซชันที่เกิดขึ้นกับร่างกายและอุเบกขากับมันอันนั้นคือเรียกว่าวิปัสสนาหมดแต่ว่าถ้าของท่านอาจารย์โกเอนกาเนี่ยท่านก็จะมีเทคนิคที่เป็นของพุทธะหรือว่าเป็นของพระพุทธเจ้าโดยตรงแบบแท้โดยไม่ได้ดัดแปลงเพิ่มเติมอะไรเข้าไปเลยคือมันบริสุทธิ์มากๆนะคะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าโหนี่เราโง่มาตั้งนานอะคือเรามัวแต่เอาตัวเองไปอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายนอกพยายามจะไปตอบสนองแล้วก็เปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ภายนอกแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยคือมันอยู่ที่ข้างในของเราอยู่ที่ใจของเราล้วนๆนะคะในทุกๆอย่างที่เราทำนะคะนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่แม่ลินได้กับตัวเองแม่ลินไปมาครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนี่แม่ลินเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้ก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้เพื่อแชร์แล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆให้แต่ละคนเพราะว่าแม่ลินปฏิบัติแล้วรู้สึกว่ามันได้อะไรดีๆมากๆแล้วพอเวลาเราได้อะไรดีๆทุกคนแล้วก็อยากที่จะบอกต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเพราะเราก็รู้ว่าคนอื่นก็น่าจะมีความรู้สึกทุกข์เหมือนเราเหมือนกันนะคะคือทุกคนบนโลกเนี่ยทุกคนมีความทุกข์หมดอยู่ที่ว่าเราจะเห็นมันหรือไม่เห็นบางคนทุกข์มากก็เห็นชัดเจนบางคนชีวิตสุขสบายไม่ได้มีอะไรมารบกวนเยอะก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้ทุกข์แต่จริงๆเราทุกข์อยู่นะค
คือไม่ได้บอกว่าอยากให้ทุกคนที่มีความสุขมีความบอกว่ามีความทุกข์นะแต่ว่าลองดูสิว่าถ้าเราแบบอยู่ในจุดที่เราไม่สบายใจล่ะเราจะยังประคองใจของเราให้มันมีความสุขอยู่ได้ไหมเนาะเช่นสมมติเราไม่กินข้าววันหนึ่งเลยอ่ะอันนี้ง่ายๆเลยนะเราหิวไหมเราทุกข์ไหมหรือเราไม่เข้าห้องน้ำเลยอย่างเงี้ยทั้งวันเราปวดหนักมากแล้วเราไม่เข้ามันก็ทุกข์นะฉะนั้นทุกคนมีทุกข์หมดค่ะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเห็นมันหรือเปล่าหรือบางคนที่บอกโอ้ฉันสุขมากฉันปล่อยวางมันได้แล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถเข้าใจว่าในเมื่อเรามีความสุขมาตลอดแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดมันมีเรื่องทุกข์มากๆขึ้นมาถ้าเราไม่ฝึกจิตเราเลยอะค่ะมันก็ไม่ง่ายเนาะที่จะผ่านไปได้เหมือนกันนะคะแล้วตอนนั้นแหละมันจะรู้เลยว่าจิตใจเรามันอุเบกขาหรือว่ามันปล่อยวางได้แค่ไหนหลายคนรอบตัวแม่ลินมีความทุกข์เยอะมากยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยแม่ลินรู้สึกเลยว่าทั้งเพื่อนหรือคนรู้จักเนี่ยมีโรคที่มันมาจากโรคทางสภาวะจิตใจไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าไม่ว่าจะเป็นแพนิคหรืออะไรต่างๆเครียดนอนไม่หลับแล้วหลับไม่ดีหลับไม่ลึกเลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความเครียดมันเป็นความทุกข์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นแล้วมันสั่งสมอยู่ในจิตของเราซึ่งถ้าเราไม่เอามันออกไปอะค่ะถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมจิตของเราให้มันเป็นอุเบกขาเนี่ยมันจะไม่ง่ายอธิบายให้เข้าใจง่ายๆละกันก็คือในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานะคะเวลาเรารับรู้หรือสัมผัสจาก six sense tools ของเราเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะทั้งหมดที่เวลาอะไรก็ตามเกิดขึ้นกับเราอะเราสัมผัสและรับรู้มันได้นะคะหรือภาษาทางธรรมะเขาเรียกว่าผัสสะซึ่งเมื่อไหร่ที่เรารับรู้เนี่ยจิตของเราจะประเมินแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบฉะนั้นเนี่ยในทุกๆครั้งที่เกิดขึ้นเราอะจะตอบสนองกับสิ่งที่เข้ามาหมดเลยว่าเราชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดีอันนี้มันเป็นคอมมอนของจิตของเรานะคะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเกิดเซนเซชันหรือเวทนาบนร่างกายของเราถ้ามันเป็นความชอบแล้วเราชอบมันเรารู้สึกดีกับมันก็จะเป็นเซนเซชันที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ชอบเรารู้สึกไม่ดีไม่ชอบมันก็จะเกิดเซนเซชันที่ไม่ชอบบนร่างกายของเราค่ะซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านค้นพบว่าการที่เราตัดห่วงโซ่แห่งเวทนาตรงนี้ออกไปคือการอุเบกขาเนี่ยมันกลไกก็คือแทนที่เราจะไปเพิ่มสังขารหรือเพิ่มกองกิเลสให้กับจิตของเรามันคือการค่อยๆชำระออกซึ่งเมื่อไหร่ที่เราทุกข์แบบนั้นนะมันแปลว่าเราเนี่ยได้สั่งสมความทุกข์แบบนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆในทุกๆวันทุกๆวินาทีที่เรารู้สึกซึ่งมันไม่ง่ายเลยหลายคนที่ทุกข์เรียนรู้ว่าเราไม่ควรทุกข์หลายคนที่รู้ว่าเวลามีเรื่องนี้ที่เราไม่ชอบเข้ามาเนี่ยเราไม่ควรที่จะรู้สึกไม่ชอบเราไม่อยากจะอยู่ตรงนี้หลายๆคนไม่รู้วิธีว่าจะทำยังไงให้เราหลุดออกจากตรงนั้นให้เรารู้สึกกับมันน้อยลงให้เราเครียดให้เราทุกข์กับมันน้อยลงสิ่งที่หลายๆคนทำก็คือการไปเบนความสนใจเช่นไปเที่ยวบ้างไปดูหนังบ้างไปฟังเพลงบ้างไปทำอะไรที่ทำให้เกิดเซนเซชันหรือความรู้สึกที่ตัวเองเนี่ยไม่คิดถึงเรื่องเดิมที่ตัวเองทุกข์แล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ไปเลยแต่จริงๆแล้วรู้ไหมคะว่าการทำแบบนั้นเป็นการที่ยิ่งกดความทุกข์อันนั้นที่เรามีให้มันลงไปอีกคือระดับจิตเราจะมีแบบระดับเซอร์เฟซแล้วก็ระดับลึกใช่ไหมคะเวลามันเกิดกองสังขารขึ้นเนี่ยเก็บไว้เนี่ยจากความทุกข์ที่เรามีหรือเคยมีมันก็จะถูกค่อยๆกดลงไปเมื่อเรามีของใหม่เข้ามามันจะเป็นแบบนี้เหมือนกองขยะทุกคนแล้วถ้าเราไม่เอามันออกเลยมันก็จะถูกซ้อนกดทับกันอยู่แบบนั้นนะคะเปรียบเทียบง่ายๆนะเหมือนกองไฟเวลาเราผิงไฟเนาะเวลาเราเผามันก็เกิดเป็นขี้เถ้าก็เหมือนสังขารในตัวเรามันเป็นขี้เถ้าแล้วมันก็ทับถมกันแบบเนี้ยเป็นชั้นนั่นแหละมันถูกสั่งสมอยู่ในจิตของเรา
ซึ่งถ้าเราเบนความสนใจไปที่อย่างอื่นมันก็จะยิ่งถูกกดทับเพราะว่าเวลาเราเบนความสนใจไปที่สิ่งอื่นแล้วก็เกิดเซนเซชันที่ดีมันก็มีกองสังขารใหม่เกิดขึ้นอีกฉะนั้นมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุคือการที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกอุเบกขาหรือว่าดูมันด้วยใจเป็นกลางได้แค่ไหนโดยที่ไม่ไปโต้ตอบกับมันเลยอันนี้คือหลักการง่ายๆเลยของการทำวิปัสสนามันเป็นอะไรที่ล้ำค่ามากๆเงินนี่ไม่สามารถหาซื้อได้จริงๆการที่แม่ลินได้ไปวิปัสสนาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แม่ลินอยู่ดีๆกิเลสจะหายไปหมดเลยนะ10 วันไม่เพราะเราสังสมมานานมากหลายภพหลายชาติถ้าเราเชื่อในภพในชาตินะหรือถ้าเราไม่เชื่อเนี่ยคือตั้งแต่เราเกิดมาเราก็ร้องไห้เรามาการที่เราร้องไห้มันก็ไม่ได้มีความสุขไหมคะฉะนั้นเนี่ยเราสั่งสมมาตั้งแต่เราเกิดเนาะถ้าเราไม่เชื่อในภพชาตินะมันถูกสั่งสมมาเรื่อยๆฉะนั้นมันก็เป็นขยะที่อยู่ในจิตซึ่งเราต้องเอาออกบ้างฉะนั้นเนี่ยเทคนิคของท่านอาจารย์โกเอนกาช่วยแม่ลินได้มากจริงๆนะคะในการเข้าใจช่วยถึงระดับประสบการณ์ทุกคนบางครั้งเนี่ยเราฟังพระเทศน์เป็นสิ่งที่ดีมากเราเข้าใจในเชิงปัญญาเราเข้าใจ intellectual understanding เราเข้าใจแต่เราไม่เข้าใจในระดับประสบการณ์พอเราไม่เข้าใจในระดับประสบการณ์เนี่ยความเข้าใจมันจะแตกต่างกันเมื่อไหร่ที่เราประสบเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตของเราถ้าเราไม่ได้มีการฝึกจิตในระดับประสบการณ์มันไม่ง่ายนะที่จะฆ่ามันออกมาได้ฉะนั้นบางคนที่บอกไปปฏิบัติธรรมมาแล้วบางครั้งก็เหมือนยังไม่ค่อยได้อะไรเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะมันเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ชำระกิเลสออกไปจากจิตได้ขนาดนั้นเรายังไม่ได้ฝึกความแข็งแกร่งในจิตในการอุเบกขาให้ได้ดีขนาดนั้นเนาะฉะนั้นเนี่ยในทุกขั้นตอนในการทำเนี่ยมันก็ไม่ง่ายทุกคนแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มก้าวแรกสำคัญเสมอก้าวแรกสำคัญมากๆถ้าเราไม่มีก้าวแรกเราก็ไม่มีก้าวต่อไปแล้วเราก็ไม่สามารถไปถึงจุดเส้นชัยได้ทุกคนฉะนั้นทุกอย่างสำคัญจากก้าวแรกนี่แหละค่ะก็แม่ลินรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองนะอย่างแม่ลินอย่างเงี้ยแต่ก่อนเป็นคนฉุนเฉียวมากคือแบบโต้ตอบกับทุกสิ่งตลอดเวลามีความเข้าใจว่าสิ่งที่ถูกมันคืออะไรมาตลอดว่าเนี่ยถ้าแบบมันผิดจากสิ่งที่ฉันคิดมันคือสิ่งที่ผิดแล้วนะแล้วเราก็จะรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันผิดจากสิ่งที่เราเชื่อว่ามันถูกแล้วมันก็เกิดทุกข์มันเกิดกองทุกข์กับตัวเองนี่แหละแต่พอแม่ลินได้ไปปฏิบัติของท่านอาจารย์โกเอนกามันไม่ได้หมายความว่าแม่ลินไม่ทุกข์เลยนะในชีวิตมันมีความทุกข์ค่ะแล้วก็เราเห็นมันมากขึ้นว่ามันเนี่ยแหละคือความทุกข์มันเหมือนเราเป็นอีกคนหนึ่งอะที่ดูตัวเองอยู่ว่าเอาละความทุกข์มันเกิดมาแล้วเราจะทำยังไงดีเราจะเลือกที่จะไปตอบโต้กับมันไหมหรือเราเลือกที่จะดูมันเพราะทุกคนรู้ไหมว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจะผ่านไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะแต่ก่อนอะไม่เข้าใจแต่ก่อนก็แค่ฟังแม่พูดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ที่ใจเราทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลเข้าใจแต่ไม่เข้าใจในระดับประสบการณ์เวลาเกิดเรื่องอะไรฉัน react แล้วฉัน react กับสิ่งนั้นแล้วฉันทุกข์แล้วเก็บเป็นกองทุกข์กองสังขารแล้วแต่พอเราฝึกจิตเราให้มันเป็นผู้ดูให้เป็นการเป็นผู้ดูให้เป็นสำคัญมากการเป็นผู้ดูหมายความว่าเราไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นพอเราเปลี่ยนพฤติกรรมจิตของเราให้มันเป็นแบบนั้นนะในการใช้ชีวิตประจำวันมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปด้วยแบบนั้นจากปกติเราอาจจะโกรธสักวันหนึ่งสมมติเวลาเราโกรธใครเราอาจจะโกรธสักวันหนึ่งถ้าเราปฏิบัติแบบถูกทางมันอาจจะลดไป2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครึ่งวันแบบเนี้ยทุกคนมันไม่ได้หายไปเลยขนาดนั้นเพราะเรายังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะถ้าเราสามารถชำระจิตใจขนาดนั้นได้ก็คือเป็นพระอรหันต์แล้วทุกคนบรรลุแล้วนะคะลองเถอะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองลิ้มรสธรรมะที่มันธรรมชาติจริงๆที่เข้าใจง่ายสามารถทำได้เกิดผลกับเราทันทีเห็นผลทันทีโดยที่ไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะคะเพราะว่าเวลาเราโกรธเราชอบคิดว่าคนนั้นคนนี้คนโน้นสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นทำให้เราเป็นแบบนี้ทำให้เราทุกข์แต่จริงๆแล้วถ้าทุกคนปฏิบัติไปถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ได้เลยว่าไม่มันเป็นเพราะเราเองเนี่ยแหละอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้นะคะถ้ามีคนเอาของขวัญมาให้เรา
ของขวัญแห่งคำพูดไม่ดีคำด่าทอไม่ดีการกระทำที่ไม่ดีอะเอามาให้เราถ้าเราไม่รับมันสักอย่างมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ทุกคนพวกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรามันเป็นแค่เพียงสิ่งกระตุ้นเราให้เกิดอารมณ์ให้เกิดกิเลสแต่ถ้าตัวเราอะตัดตรงนั้นออกได้โดยไม่ไปตอบสนองตอบโต้กับมันเราก็จะไม่ถูกทุกคนมันแค่นี้เองมันง่ายมากแต่มันทำโคตรยากเลยจริงๆฉะนั้นลองดูค่ะลองเริ่มดูนะคะแม่ลินไปครั้งนี้เนาะแชร์ประสบการณ์นิดนึงก่อนหน้านี้เคยไป2 รอบแต่นานมาแล้วประมาณ 6-7 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนั้นยังไม่มีลูกตอนมีลูกเนี่ยตัดสินใจยากเหมือนกันทุกคนตอนจะไปรู้สึกว่าเหมือนฉันทิ้งลูกไปเลยอะลูกฉันจะอยู่ยังไงจะอยู่ได้ไหมแล้วฉันเป็นแม่ที่ดีไหมที่เราทิ้งลูกไปแบบเนี้ยแม่ลินขอลูกนะเอาจริงๆบอกลูกว่าแม่ขอไปได้ไหมลูกเราโชคดีมากที่ลูกบอกว่าได้ทั้งที่เขาอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่ไปนานแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยแต่คือเขาพูดว่าได้มันก็ทำให้เรารู้สึกโอเคไปแล้วเราก็สมัครไปเลยระหว่างปฏิบัติทุกคนสำหรับแม่คนไหนที่แบบห่วงลูกมากๆนะมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะมันเกิดขึ้นกับแม่ลินก็คือแม่ลินฝันไม่ดีเกี่ยวกับลูกเลยรู้สึกกลัวมันเป็นความกลัวนี่แหละที่ปรุงขึ้นมาว่าลูกตายในระหว่างที่เรานอนผวาขึ้นมาแต่โชคดีที่เรายังมีสติบอกเราว่าเฮ้ยแต่ถ้าลูกเราตายอ่ะมันต้องมีคนที่จะต้องโทรมาหาเราป้าหรือพ่อของเราเขาต้องพยายามติดต่อเราแน่ๆฉะนั้นเนี่ยเราลองดูก่อนไหมตอนแรกแม่ลินอ่ะคิดเลยว่าเดี๋ยวตื่นตอนเช้าจะขอโทรเช็คหน่อยซิว่าลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ว่ามันนั่งคิดอีกทีแต่ถ้าลูกไม่โอเคเนี่ยมันก็ต้องมีคนพยายามติดต่อเราแหละซึ่งแม่ลินก็ให้เวลาดูว่าถ้าวันนี้ไม่มีคนติดต่อมาแปลว่ากิเลสกินเราแล้วกิเลสหลอกเราแล้วซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนมันไม่มีคนโทรมาฉะนั้นแม่ลินก็เลยรู้สึกว่าถ้าแม่คนไหนที่ห่วงลูกมากๆนะคะแม่ลินอยากให้ก่อนจะไปเนี่ยลองเอาเบอร์ของที่ศูนย์เนี่ยฝากไว้กับคนที่เราไว้ใจได้ที่ดูแลลูกเราเนี่ยแล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่มันหนักหนามากๆให้เขาโทรไปเราจะได้รู้สึกสบายใจแล้วว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเขาก็โทรมาเองอะไรอย่างเงี้ยนอกนั้นก็คือถ้าเขาไม่โทรมาก็แปลว่าเราคิดไปเองล้วนๆนะคะการที่เราไปวิปัสสนาแบบเนี้ย10 วันมันจะทำให้เรากลับมาเป็นแม่ที่ดีขึ้นมันจะทำให้เราเข้าใจการดูแลการใช้ชีวิตในครอบครัวของเราเองมากๆลูกเนี่ยเวลาเราอยู่กับเขามากๆเนี่ยมันเผลอได้นะทุกคนที่จะมันเผลอได้ที่จะใช้อารมณ์ตีเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวมันคืออารมณ์โกรธของเราอารมณ์เหนื่อยของเราซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ทุกคนที่รักลูกจะรู้ดีว่าทุกครั้งที่เราตีหรือเราว่าลูกด้วยอารมณ์เราจะกลับมานึกเสียใจทีหลังทุกครั้งค่ะว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นเพราะเราไม่ได้ดุเขาด้วยความเมตตาเพราะเราดุเขาด้วยการใช้อารมณ์ของเราว่าเราไม่พอใจในสิ่งที่เขาทำแบบนี้หรือเราอายที่ลูกทำแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะกลับมาโทษตัวเองถ้าเรารู้จักเรียนรู้โดยการปฏิบัติเนี่ยแล้วนำมาประยุกต์ใช้ในการเลี้ยงลูกโอ้โหมันจะดีมากๆเลยทุกคนมันจะมีประสิทธิภาพมากๆแล้วมันจะเข้าใจมากๆเลยค่ะแล้วนอกเหนือจากการดูลูกเนาะการใช้ชีวิตกับสามีก็เป็นอะไรที่แม่ลินเชื่อว่ามันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันก็ไม่ง่ายสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกบางครั้งเราจะคาดหวังกับสิ่งที่เราต้องการจากสามีของเราเช่นเราดูแลเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเลยสามีไม่ช่วยเลยเราก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่ช่วยนะคะแล้วมันก็จะเกิดความเครียดความทุกข์ความน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกไม่สบายใจแล้วมันก็สั่งสมแบบเนี้ยไปเรื่อยๆกลายเป็นความรู้สึกที่มันลึกลงไปทุกคนจริงๆแล้วสามีไม่ได้ทำผิดอะไรนะแต่ใจเราเนี่ยแหละที่ผิดใจเราเนี่ยแหละที่คิดเห็นแก่ตัวใช่ป่ะเขาสามีเราเนี่ยอาจจะมีธุระอย่างอื่นที่เขาต้องทำงานทำอะไรต่างๆที่ช่วยเหลือครอบครัวในบริบทอื่นแต่เราเองไปคาดหวังเนี่ยและความคาดหวังนี่แหละพอมันไม่ได้มันถูกความชอบไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเพราะเมื่อไหร่ที่เราชอบเราจะเกิดความยึดติดเพราะเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้สิ่งนั้นเราก็จะทุกข์ไงค่ะฉะนั้นความชอบไม่ใช่สิ่งที่ดีนะ
เลยอยากจะบอกว่าการปฏิบัติธรรมนะคะที่แม่ลินไปปฏิบัติของท่านอาจารย์โกเอนกาแม่ลินได้อะไรเยอะมากๆแล้วก็ได้อะไรที่มันมีคุณค่ากับชีวิตมากๆแล้วก็เข้าใจถึงการใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับธรรมชาติมากขึ้นถ้าเราเข้าใจตัวเองภายในตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราจะเข้าใจทั้งหมดเลยของภายนอกเราไม่ต้องไปค้นหาอะไรเลยของภายนอกเพราะเราจะเข้าใจทั้งหมดค่ะแล้วกว่าเราจะเข้าใจแบบนั้นได้อะมันไม่ง่ายมันต้องฝึกทุกคนมันต้องเริ่มจากก้าวแรกนี่แหละวันนี้แม่ลินก็ยังไม่ได้เข้าใจ 100% หรอกแม่ลินก็ยังมีกิเลสอยู่อีกเยอะมากๆเหมือนกันแต่อย่างน้อยแม่ลินก็ได้เอามันออกไปบ้างเนาะมันก็รู้สึกเบาขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะคะอยากจะบอกต่อสิ่งที่มันดีมากๆสิ่งที่มันล้ำค่ามากๆให้กับทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองปฏิบัติดูอย่าเพิ่งเชื่อไม่ควรเชื่อในสิ่งที่แม่ลินพูดเลยสักอย่างถ้าคนที่ฉลาดจะไม่เชื่อนะอย่าเชื่อค่ะลองไปปฏิบัติดูแล้วให้รู้ว่ามันได้กับตัวเองอย่างไรแล้วค่อยเชื่อเนาะแต่ตอนปฏิบัติอะอย่าเกิดคำถามตลอดเวลาถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือกปฏิบัติแล้วอะเราลองใช้คำว่าลองเปิดใจลองดูว่ามันจะได้อะไรบ้างกับตัวเองแล้วพอมันมีสิ่งที่มันดีมากๆเกิดขึ้นในชีวิตอะมันจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะแชร์ให้ทุกคนรู้อยากที่จะบอกให้ทุกคนรู้เพราะว่ามันคือสิ่งที่ดีอะแม่ลินหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้มีความสุขมากขึ้นกับชีวิตกับการใช้ชีวิตในการอยู่บนโลกนี้นะคะเราโชคดีมากๆที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกคนเพราะว่ามนุษย์เป็นเพียงอย่างเดียวที่เราสามารถที่จะฝึกการวิปัสสนาได้เพราะมันทำให้เราเห็นเซนเซชันได้แล้วเราสามารถฝึกชำระกิเลสได้มนุษย์เป็นสัตว์อย่างเดียวที่ทำได้ค่ะแล้วเราโชคดีเหลือเกินที่เราเป็นมนุษย์ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตธรรมะจะจัดสรรทุกอย่างให้กับเราเองฝากไว้ด้วยค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆแล้วก็สามารถตอบข้อสงสัยได้บางแง่มุมของคนที่คิดว่าฉันจะไปปฏิบัติดีไหมฉันปฏิบัติแล้วจะได้อะไรจะดีกับตัวเองไหมมันคือความเชื่อความงมงายหรือเปล่ามันคือลัทธิหรือเปล่าถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะอยากบอกต่ออยากให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคนได้เห็นมากๆเลยได้เข้าใจมากๆเลยเพราะว่าทุกคนมีทุกข์มากๆฝากแชร์ด้วยจริงๆนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนขอให้มีความสุขมากๆค่ะบ๊ายบาย